ในวันที่พายุเข้าเพื่อนๆภาคใต้ฝนตกทั่วเลยตกทั้งวันทั้งคืนแล้วน้ำท่วมสระก็ต่อยอีกแล้วข้ามคูเลยไปชนน้ำในคูเป็น พื้นเดียวกันเลยฝนตกมา2-3 วันแล้ววันนี้วันที่6เพื่อนๆตกมาตั้งแต่นู้นแล้ววันที่4นู่น4-5-6-3 วันมาแล้วตกทั้งวันทั้งคืนหยุดให้แป๊บๆแล้วก็ตกอีกเนี่ยน้ำในสระเสมอกับน้ำในคูแล้วปลาก็ต่อยออกแล้วเนี่ยปลาในสระออกแล้ว5-6เขาบอกว่ามีถึง15นู่นพายุตอนแรกว่ามีถึงวันที่9สุดท้ายนี่ถึงที่15แล้ว ว
โอเคจ้ะเพื่อนๆป้าต่อยก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวถ้าฟ้าลั่นป้าต่อยกลัวสวัสดีจ้า